ซึ่งในขณะนี้นะคะการเปิดตัวงาน Odin Valhalla Rising ของเราค่ะก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะซึ่งทางเราค่ะขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านค่ะปิดเสียงโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะหรือว่าเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดค่ะเพื่อไม่ให้รบกวนสำหรับแขกท่านอื่นนะคะและรวมถึงสามารถที่จะเพลิดเพลินได้ตลอดทั้งกิจกรรมของเราค่ะการเริ่มต้นใหม่ของตำนานใหม่ชื่อของมันคือ Odin Valhalla Rising ค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งตำนานใหม่ซึ่งเริ่มต้นจากเกาหลีญี่ปุ่นและไต้หวันค่ะซึ่งจะเป็นแนวเกม Open World MMORPG ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นที่ได้รับความรักนะคะและก็ได้รับยอดนิยมมากมายค่ะซึ่งตอนนี้เองนะคะก็ได้เข้ามาถึงผู้เล่นทั่วโลกแล้วค่ะซึ่งการเปิดโลกกว้างอันสวยงามและกว้างใหญ่ค่ะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานนอร์ดิกการต่อสู้ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์กราฟิกที่แสดงรายละเอียดนะคะและสามารถที่จะสนุกและประสบการณ์การเดินทางในโลกที่ขยายไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดและสามารถที่จะได้เล่นนะคะทั้งสมาร์ทโฟน PC ที่ใดก็ได้ในโลกนี้เลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันนางสาวพิชานันท์โถชัยค่ะก็จะทำหน้าที่นะคะเป็นพิธีกรดำเนินรายการตลอดทั้งกิจกรรมของเราภายในค่ำคืนนี้เลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านค่ะเพลิดเพลินและสนุกกับทุกกิจกรรมของเราไปพร้อมๆกับดิฉันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาอยู่ที่งานของเราภายในวันนี้ค่ะซึ่งก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันขออนุญาตแนะนำลำดับกิจกรรมภายในงานของเราในวันนี้ให้สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะซึ่งภายในงานของเราในวันนี้ค่ะจะมีการแนะนำบริษัทเกมนะคะ Odin Valhalla Rising ของเรานั่นเองค่ะโดยผู้แทนจากกากาวเกมและผู้พัฒนาจาก Lionheart Studio ค่ะรวมทั้งนะคะการตอบคำถามจากผู้พัฒนาค่ะและการแสดงตัวอย่างการเล่นเกมของเรานั่นเองค่ะซึ่งรายละเอียดนะคะเพิ่มเติมอย่างอื่นทุกท่านสามารถที่จะเปิดดูข้อมูลค่ะเพิ่มเติมได้ที่แผ่นพับที่ทุกท่านได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าการจัดงาน Media Showcase ของเราในกรุงเทพมหานครนะคะโดยกากาวเกมเป็นการบริการเกมระดับโลกของ Odin Valhalla Rising นั่นเองค่ะก็จะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตลาดไทยของเรานั่นเองนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราจะมาเริ่มในกิจกรรมแรกของเรากันก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันก็จะให้ทุกท่านค่ะ รับชมการเปิดตัวครั้งแรกของโอดินวันฮัลล่าไลซิ่งบริการระดับโลกกันเลยค่ะ ซึ่งทางเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญแขกสุดพิเศษของเราค่ะ ขึ้นมาบนเวทีและขอมอบเสียงตบมือนะคะ ให้กับแขกของเราคุณชิโอ CBO จากกากาเกมค่ะ และคุณนิมมินโฮ CD จาก Lion Heart Studio ค่ะ สวัสดีค่ะ และที่สำคัญนะคะก็จะมีคุณดาวค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเป็นร่ามนะคะ ตลอดทุกการสนทนาในกิจกรรมของเราเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมในงานกิจกรรมของเรานะคะเพราะเดินทางมาไกลถึงประเทศเกาหลีเลยค่ะ 사와디캅. 사와디캅. 네, 여러분 안녕하세요. 카카오 게임즈 이시우입니다. 잘 부탁드립니다. 여러분 안녕하세요. 라이언 아트 스튜디오 CD 김남호입니다. 잘 부탁드리겠습니다. ค่ะ สวัสดีเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอเชิญคุณอีชิวค่ะ CBO ช่วยแนะนำนะคะ เกี่ยวกับกากาวเกมให้ทุกท่านเนี่ยได้ทราบหน่อยได้ไหมคะ 네, 카카오톡은 한국의 대표적인 메신저 플랫폼이며 카카오 게임즈는 이러한 카카오 그룹의 게임 퍼블리싱 회사입니다. 저희는 강력한 플랫폼을 바탕으로 오랫동안 모바일과 PC 게임을 모두 서비스해왔고 현재 게임 퍼블리싱 사업뿐만이 아니라 자체 게임 개발력 확보에도 집중하고 있습니다. 현재는 오딘을 비롯해 다양한 장르의 게임을 서비스하고 있습니다. 저희 카카오 게임즈는 앞으로도 글로벌 이용자들을 위한 PC 온라인, 콘솔 등 멀티 플랫폼 기반의 대작들을 준비하고 있습니다. 이번에 공개할 오딘을 시작으로 지금까지 쌓은 노하우를 통해 좋은 서비스를 해나갈 수 있도록 최선을 다할 예정입니다. เป็นแบบนี้เอง และคุณคิมนำโฮล่ะคะช่วยแนะนำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ Lion Heart Studio ได้ไหมคะ 라이언 아트 스튜디오는 2018년도에 설립된 게임 개발사로 2021년 오딘을 첫 번째 작품을 시작으로 한국 게임 업계에 큰 관심을 받고 있는 회사입니다. 현재 라이언 아트 스튜디오는 오딘의 글로벌 서비스 준비를 비롯해 차기작 개발에 매진하며 종합 게임사로서 도약을 준비해 나가고 있습니다. โอเคค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับกากาวเกมเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยในเกาหลีนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณคิมคุณอีชิวนะคะช่วยแนะนำนะคะเกมที่อยู่ในบริษัทที่ให้บริการในปัจจุบันได้ไหมคะ 네, 앞서 소개드렸듯이 카카오 게임즈는 모바일 게임과 PC 게임을 모두 서비스하고 있는데요. 특히 한국과 대만, 일본에서 성공리에 론칭해서 서비스 중인 오딘을 포함해서 패스 오브 엑자일 시리즈, 아케이지워, RS 그리고 우마무스메나 아니면 카카오 배틀그라운드 등의 게임을 서비스하고 있습니다. 게임 이름을 들어보시면 아실 수 있듯이 캐주얼부터 하드코어까지 다양한 장르의 게임을 한국 및 다양한 국가에서 서비스하고 있습니다. 이번 오딘 글로벌 출시를 통해서 태국 유저분들과 전 세계 유저분들에게 좀 더 친숙한 회사가 되길 바라고 있습니다. ค่ะต้องบอกเลยว่าบริษัทนี้ก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะแล้วก็มีบริการเกมที่แบบหลากหลายมากๆจริงๆเลยนะคะต้องถามคุณคิมนำโฮบ้างดีกว่าว่าตอนนี้การให้บริการของเราเนี่ยก็เป็นระดับโลกแล้วก็กำลังจะเริ่มขึ้นรู้สึกยังไงบ้างคะ 라이언 아트 스튜디오는 한국 외에도 다양한 국가의 이용자분들과 커뮤니케이션을 하고 있으며 이번 기회에 이런 자리를 통해 태국 유저분들을 비롯해 전 세계 분들을 오딘이라는 최고의 타이틀로 직접 찾아뵙게 되어 감개무량합니다. ค่ะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้บริษัทเกมของเรานะคะของเกาหลีและก็ผู้พัฒนาเกมนะคะก็ได้มาพบกันในวันนี้ด้วยบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เปิดตัวเกมใหญ่ของเราในขณะนี้ด้วยซึ่งสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้ทั้งสองท่านละกันค่ะบอกเกี่ยวกับความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจค่ะว่าการให้บริการนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ 네, 오딘을 한국에 첫 출시하고 지난 4년간 한국에 이어 대만, 일본까지 론칭을 해서 서비스를 해왔습니다. 한국뿐만 아니라 대만과 일본에서도 오딘을 사랑해 주시는 유저분들을 보면서 대만, 일본 외에 더 넓은 지역까지도 오딘의 즐거움을 소개해드리고 싶은 마음이 간절했습니다. 자,
오딘의 글로벌 서비스를 준비하면서 그 첫 시작을 어디가 좋을지 많은 고민을 했는데요. 작년에 아키에이지워 글로벌을 출시하면서 MMORPG에 대한 태국 유저분들의 남다른 애정과 관심을 알 수 있었습니다. 하지만 아쉽게도 그 당시에는 태국에 대한 최적화나 언어 등에 대한 준비가 부족해서 많은 분들의 사랑에 충분히 보답드리지 못했다는 후회가 있었습니다. 네, 이러한 저희의 준비와 감사의 마음을 담아 태국에서 쇼케이스를 준비하게 되었습니다. 저희 오딘 서비스 팀은 그간 한국을 비롯해 대만, 일본에서 겪은 경험과 깨달음을 바탕으로 태국을 비롯한 글로벌 서비스 준비에 최선을 다하며 최상의 서비스를 제공하도록 노력하겠습니다. 많은 관심과 기대 부탁드리겠습니다. 네, 오딘 글로벌 서비스는 이미 한국과 대만 그리고 일본에서의 서비스 경험을 바탕으로 더욱 발전된 모습으로 여러분을 찾아뵐 예정입니다. บอกเลยนะคะว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจค่ะในการทำนะคะบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจมากๆเลยแล้วก็ต่อไปนี้อยากถามถึงทิศทางค่ะในการดำเนินของการบริการว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ 네, 우선 기존 한국을 비롯한 대만, 일본에 런칭했었던 다양한 경험들을 글로벌 버전에 담아내려고 많은 노력을 기울였습니다. 그리고 오딘 글로벌 서비스 준비에 앞서 수차례의 사전 테스트와 설문조사 등을 진행했었고 MMORPG를 플레이함에 있어서 어떤 부분이 불편하고 또 필요할지 고민을 많이 했습니다. 이와 같은 과정을 거쳐온 글로벌 오딘은 조금 더 원활한 환경에서 유연하게 플레이가 가능할 것으로 기대하고 있습니다. 다만 아직은 오딘이 생소한 유저들을 위해서 보다 알기 쉽게 이해할 수 있도록 주요 컨텐츠별 게임 가이드와 유튜브 등을 활용한 소개, 그리고 인플루언서와의 협업, 공식 디스코드 등 유저 여러분들과 밀접하게 소통하며 같이 성장해 나갈 수 있도록 호흡해 나갈 예정입니다. แสดงว่าจะต้องมีคอนเทนต์พิเศษที่เตรียมเอาไว้สำหรับการเปิดตัวบริการระดับโลกใช่ไหมคะคุณอิชิว 네, 글로벌 런칭을 기념해서 북유럽 신화와 밀접한 바이킹 테마로 한 한정 아바타와 탈 것을 출시할 예정이고 사전 등록 보상을 제공해 드릴 예정입니다. อ๋องั้นแสดงว่าเปิดตัวที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ 네, 물론입니다. โอเคค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็จะเปิดเผยให้ทุกท่านดูตอนนี้ทันทีเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอวตารแล้วก็พาหนะด้วยนะคะสวยมากๆเลย อันนี้ต้องบอกเลยว่าในภาพลักษณ์ออกมาทำออกมาน่าดึงดูดมากๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องถามก่อนเลยค่ะว่าภาพลักษณ์ที่ดึงดูดแบบนี้นะคะ 네, 사전 예약만 해도 다양한 선물들이 준비되어 있는데요. 사전 예약 페이지에 접속하셔서 전화번호, 마켓 사정 등록을 모두 완료할 시 약 6,000바트 상당의 보상을 제공해 드릴 예정입니다. โอ้โหแสดงว่าเป็นของขวัญที่สุดพิเศษให้สำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจโอดินของเราแน่นอนเลยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้นะคะก็จะมีแบบโอกาสพิเศษอีกมากมายเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการตอบคำถามทุกคำถามเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะที่วันนี้ก็มามอบเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับบริษัทแล้วก็เกมของเราที่จะเปิดตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกท่านคะตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงค่ะเสน่ห์อย่างละเอียดมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เลยเรานะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะนักพัฒนาของเกม Oden One Hala Rising ค่ะขึ้นมาบนเวทีของเราได้เลยนะคะคุณคิมนำโฮซีดีคุณคิมแดจองทีบีและคุณชิงชังกอนเอดีค่ะขอเสียงตบมือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะก็จะมีคุณดาวค่ะที่จะเป็นล่ามคอยแปลภาษาให้เรานะคะในรอบเซสชันนี้ของเรานั่นเองเลย ก่อนอื่นนะคะก็ทั้ง3ท่านสามารถที่จะแนะนำตัวได้เลยค่ะเริ่มจากคุณคิมนำโฮก่อนก็ได้เลยค่ะ 다시 인사를 드립니다. 오딘 기획을 총괄하고 있는 김남호 CD입니다. 잘 부탁드리겠습니다. 오딘 기술 등 개발을 총괄하고 있는 김대정 TD입니다. 오늘 이 자리에서 여러분에게 인사할 수 있어서 매우 기쁩니다. 오딘 아트를 총괄하고 있는 신창곤 AD입니다. 여러분들께 오딘을 소개할 수 있게 되어 매우 영광이고요. 잘 부탁드립니다. ค่ะจากวิดีโอภาพนะคะที่เมื่อกี้ทุกท่านได้เห็นนะคะบอกเลยว่ากราฟิกของเกม Odin นี่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับการแสดงภาพผลนี้มีคุณภาพมากๆเลยไม่ทราบว่าอันนี้ใช้เทคโนโลยีอะไรเหรอคะ
คุณคิมแดจอง 오딘 개발에는 다양한 기술적인 시도가 있었습니다. 우선 3D 스캔과 모션 캡처, 페이셜 모핑 등 다양한 최신 기술을 활용해 최고의 그래픽을 구현하기 위해 상당히 노력했습니다. 뿐만 아니라 자유롭게 게임 속 세상을 모험하실 수 있도록 PC와 모바일 크로스 플랫폼을 포함하여 오픈 월드 환경을 구축했습니다. 기존의 다른 MMORPG가 쉽게 흉내내지 못하는 규모의 전투까지 가능하도록 구현했기에 꼭 대규모 컨텐츠를 즐겨주시길 바랍니다. ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันเองดิฉันก็อยากลองเล่นมากๆแล้วเหมือนกันงั้นคุณคิมนำโฮช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเกี่ยวกับเพิ่มเติมโลกทัศน์ของนอตค่ะที่น่าสนใจของโอดินวันฮัลล่าไลซิ่งของเราค่ะ 기존의 PC 기반 MMORPG의 경우 선악이 뚜렷하게 나눠져 있어 상당히 편면적인 게임 스토리를 가진 적이 많습니다. 하지만 기존의 스토리 형태로는 이용자 간의 협력과 경쟁 등 유저분들의 선택에 따라 변화하는 게임 속 스토리를 표현하는 데 한계가 있다고 느꼈습니다. 그래서 더욱 역동적인 게임을 만들기 위한 테마를 찾던 중 북유럽 신화가 눈에 들어왔습니다. 북유럽 신화는 상상력 넘치는 장엄한 세계관과 다양한 신 그리고 비극적인 스토리 등이 매우 매력적인 장르입니다. 여기에 오딘 특유의 신화적 재해석을 가미해 우리 게임이 추구하는 새로운 세계를 구축했습니다. ค่ะอันนี้ดิฉันก็รู้สึกเหมือนกันว่าเป็นจุดสนใจมากๆเลยนะคะที่ทำให้ผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจในเวอร์ชันของ global ด้วยเพราะฉะนั้นอยากทราบว่าในการเปิดตัวครั้งนี้ค่ะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันเดิมของ Odin ความแตกต่างนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณคิมนำโฮ 글로벌 빌드에서는 개선된 그래픽을 경험하실 수 있습니다. 캐릭터와 배경 리소스, UI 퀄리티 업그레이드를 진행했었는데요. 일단 개발 초기에 있었던 아트적으로 보완이 필요한 부분과 각종 버그들을 수정했습니다. 캐릭터의 경우 얼굴, 헤어, 모델링 개선 및 텍스처 해상도 조정을 통해 조금 더 디테일을 높였습니다. 플레이 보시면 확실히 차이를 느끼실 수 있습니다. 레벨 디자인 측면에서도 전반적인 퀄리티를 높였으며 라이팅에서도 세밀한 조정이 이루어졌습니다. 저희 게임은 모바일 게임이지만 PC로도 즐길 수 있는 강점이 있습니다. 특히 글로벌 PC 빌드의 UI가 기존 모바일 빌드와 크게 변경되어 글로벌 PC 빌드로 오딘을 플레이하시게 되면 새로운 경험을 하실 수 있을 것입니다. บอกเลยว่าให้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ใส่ใจทุกดีเทลนะคะที่ทำมาให้สำหรับทุกท่านเลยแล้วก็บอกเลยนะคะว่าดิฉันทราบมาหนึ่งเรื่องว่าโอดินเนี่ยมียอดดาวน์โหลดทะลุเกิน17ล้านครั้งแล้วใช่ไหมคะแล้วก็อะไรที่เป็นเคล็ดลับคะที่ทำให้โอดินยังคงได้รับความนิยมแบบต่อเนื่องเลยคะคุณชินชังก่อน 그래픽 부분에서 오딘은 지금까지 플레이한 게임들 중에서 최고의 그래픽을 갖추고 있습니다. 많은 플레이어분들이 이 부분을 가장 높이 평가하고 계시는데요. 특히 모바일에서도 현존 구현할 수 있는 최고의 품질을 그대로 감상하실 수가 있습니다. 좋은 아트와 그래픽이 오딘의 인기 비결이라고 생각합니다. ใช่ค่ะบอกเลยว่าเกมนี้เรามีแบบคอนเทนต์หลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากรู้ค่ะว่ามีองค์ประกอบอะไรคะที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบเล่นมากๆเลยคะคุณคิมนำโฮ 오딘만의 화려하고 다채로운 액션을 가진 캐릭터를 계속해서 성장시키면서 협동과 경쟁하는 재미를 느끼셨으면 합니다. 사냥을 통한 아이템 획득, 제작 및 수집 등 다양한 방법으로 캐릭터를 성장하시면서 해당 캐릭터를 통해 오딘의 컨텐츠를 재미있게 플레이하셨으면 좋겠습니다. บอกเลยว่ามีผู้เล่นมากมายเลยนะคะที่ให้ความสนใจสำหรับโอดินเลยซึ่งขอให้ทั้ง3ท่านค่ะช่วยแบบบอกฝากเป็นข้อความหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมสักประโยคได้ไหมคะเริ่มจากคุณคิมนำโฮก่อนก็ได้ค่ะ 유저 여러분들께서 협동 콘텐츠를 꼭 즐겨보셨으면 좋겠습니다. 특히 파티나 길드 등 다른 유저분들과 협력해 진행하는 콘텐츠를 즐겨주시면 좋겠습니다. 타 MMORPG에서 원활하게 구현하기 힘든 그 대규모 전투를 오딘이 얼마나 제대로 표현했는지 체험해 주시면 좋겠습니다. 물론 이를 위해 서버 운영에 만전을 기할 예정이니 친구분들, 길드원 분들과 다 함께 대규모 컨텐츠를 체험해 주시기 바랍니다. 북유럽 신화의 특유한 어두운 분위기를 제대로 즐겨줬으면 좋겠습니다.
오딘은 기존 PC 기반 MMO보다 명확하게 북유럽 신화라는 컬러를 가지고 있는데요. 여러분들이 진정한 다크 판타지 세계관에 몰입하실 수 있도록 아트에서 표현할 수 있는 부분을 과감하게 자제하지 않고 표현을 했습니다. 거칠고 강한 카타르시스를 느껴주시면 좋겠습니다. ต้องบอกเลยว่าตลอดทั้งเซสชันนี้นะคะก็ตอบคำถามแบบละเอียดแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราที่เชิงลึกมากๆเลยเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะที่แนะนำนะคะทุกสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลต่างๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคุณคิมนำโฮคิมแดจองนะคะแล้วก็คุณชินชังกอนค่ะค่ะซึ่งต่อมาเลยนะคะกิจกรรมต่อมาของเราก็จะเป็นในช่วงของ Q&A นั่นเองค่ะทุกๆท่านค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาเริ่มกันในคำถามแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าการสร้างโลกของโอดินลาวาล่าไลซิงนะคะได้รับแรงบันดาลใจจากอะไรคะ 북유럽 신화는 신과 인간, 거인과 드워프, 엘프에 이르기까지 방대한 세계관을 가지고 있고 다양한 해석이 가능한 흥미로운 스토리가 게임의 세계를 창조하는 데 있어 꽤 매력적인 소재라 생각하였습니다. 전체적으로 신화를 고증하기 위해 노력했지만 완벽하게 신화와 일치시키는 것이 아닌 오딘 게임에 맞게 각색을 하여 재미있게 구성하고자 했습니다. 메인 퀘스트에도 어느 정도 반영이 되어 있고 서브 퀘스트에도 많은 부분 반영되어 있습니다. ค่ะงั้นคำถามที่2ของเราเลยแล้วกันนะคะเกมนี้ค่ะอ้างอิงนะคะถึงตำนานนอตอย่างไรคะและมีส่วนใดที่ได้รับการตีความในรูปแบบใหม่หรือไม่คะคุณคิมนำโฮ 전반적인 북유럽 신화의 흐름을 따라가려고 하고 있었고 플레이어들이 북유럽 신들과의 협력 및 전투를 하는 경험을 가질 수 있도록 새롭게 해석하여 스토리를 구성하였습니다. 새롭게 해석된 부분은 오딘 바라라 라이징을 플레이하시면서 직접 확인해 보시면 좋겠습니다. ต้องบอกเลยนะคะว่าส่วนที่ได้รับการตีความใหม่นี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยงั้นมาคำถามที่3ของเรากันบ้างดีกว่าค่ะว่าในเกมนี้ผู้เล่นจะได้พบกับเทพนอตองค์ใดบ้างคะคุณชิงชังกรคะ 오딘, 토르, 로키 등 북유럽 신화에서 접할 수 있는 유명한 신들을 오딘 바랄라이징의 개인적인 해성을 곁들여 가지고 만나보실 수가 있습니다. ซึ่งดิฉันเนี่ยชอบเทพของทอร์แล้วก็โลกิมากๆแล้วก็อยากเห็นนะคะในเกมนี้เหมือนกันมาในคำถามที่4กันบ้างดีกว่าค่ะว่าเกมมีรูปแบบ PVP ใช่ไหมคะเป็นแบบไหนบ้างคะคุณคิมแดจองคะ 일반 필드와 바라라 대전에서 PVP를 할 수 있습니다. 추후 글로벌 서비스 업데이트를 통해 다양한 PVP 경험을 하실 수 있도록 준비하고 있습니다. ต้องบอกก่อนเลยว่าในของ PVP นะคะในเกมที่เป็น MMORPG เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะในคำถามที่5ของเรากันบ้างดีกว่าค่ะว่ามีไอเทมพิเศษหรือว่ามีกิจกรรมออฟไลน์สำหรับประเทศไทยของเราบ้างไหมคะคุณคิมนำโฮคะ 태국 유저분들도 오딘을 플레이하실 수 있도록 아시아 서버를 오픈하고 이번 쇼케이스도 현재 태국에서 진행 중에 있습니다. 런칭 후 각종 이벤트를 통해 다양한 보상을 제공하고 태국을 포함한 글로벌 유저가 보다 충분히 즐길 수 있도록 다양한 이벤트를 준비 중에 있습니다. 그리고 글로벌 비드는 좀 더 유저 환경과 유저의 니즈에 맞는 밸런스를 고려하여 오픈할 예정입니다. พอฟังแล้วรู้สึกดีใจแทนคนไทยจังเลยรู้สึกถึงความใส่ใจมากๆเลยนะคะแล้วคำถามต่อมาเลยดีกว่าสำหรับคำถามที่6ของเราค่ะว่าเกมนี้นี่มีรับรองภาษาไทยบ้างไหมคะ 게임 시스템 언어는 태국어, 영어, 스페인어, 간체, 번체로 설정하고 플레이하실 수 있습니다. งั้นแสดงว่าจริงๆก็มีหลากหลายภาษาเลยใช่ไหมคะแล้วต่อไปนี้มีคำถามค่ะว่าถ้าซอฟต์แวร์ค่ะจะถูกแบ่งแยกสำหรับประเทศไทยหรือว่ารวมอยู่ในซอฟต์แวร์ทั่วโลกเลยคะ 오딘 글로벌 서버들은 북미와 아시아 두 곳에 위치하고 있습니다. 태국은 아시아 서버에 포함됩니다.
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการตอบคำถามเลยบอกเลยว่าคำถามของเรานี้ก็คือมีทั้งหมด 8 คำถาม ซึ่งเป็นคำถามที่ทุกท่านที่อยากรู้มากมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคำถามที่ 8 ของเราค่ะ ว่าการอัปเดตเกมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะแล้วก็มีความแตกต่างจากในเกาหลีหรือไม่คะ 게임 업데이트는 매주 진행될 예정이고 메이저 업데이트는 한 달에 약 1에서 2회에 걸쳐 업데이트될 예정입니다. 한국의 최신 빌드와 동일한 환경이지만 각 컨텐츠의 오픈은 게임 플레이 성장에 영향을 끼치기 때문에 순차적으로 오프될 예정입니다. น่าสนใจมากๆเลยนะคะ งั้นดิฉันขอคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะ อันนี้สุดท้ายให้สำหรับทุกท่านแล้วนะคะ แผนการอัปเดตแพทของคุณมีอะไรบ้างคะคุณคิมนำโฮ 앞서 얘기 드렸던 것처럼 이제 한국과 거의 비슷한 패치 주기를 가질 것 같고 그리고 기본적으로 저희 현재 라이브 되고 있는 오딘의 컨텐츠 기반으로 업데이트가 진행될 예정입니다. 그리고 또한 글로벌 서비스 상황에 맞게 조정 및 수정되어 진행될 예정입니다. ว้าว เรียกได้ว่าเป็นการตอบคำถาม Q&A ที่ให้ข้อมูลได้แบบเชิงลึกเพราะว่าเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยให้ความสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยให้การตอบแบบละเอียดมาก ๆ เลย ซึ่งสำหรับคำถามของเราทั้ง 9 ข้อที่เรานำมาถามนะคะ ทั้งหมด 3 ท่านของเราเนี่ยก็ครบถ้วนมาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทั้ง 3 ท่านเลยในวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะกิจกรรมในรอบ Q&A ของเรานะคะ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้ขอเชิญท่านทั้ง 3 ท่านนะคะ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ และขอเสียงตบมือนะคะ ให้สำหรับแขกผู้มีเกียรติทั้ง 3 ท่านของเราได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราขอเรียนเชิญค่ะ คุณอีชิซู CBO ค่ะ ซึ่งจะมาพูดค่ะ อธิบายนะคะข้อมูลสำคัญให้สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็มีคำถามสำคัญที่หลายๆท่านอยากรู้ค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ 네, 감사합니다. 오늘 오딘 바랄라 라이징 글로벌 런칭 쇼케이스 현장을 방문해 주셔서 다시 한번 감사의 말씀을 드립니다. 그리고 가장 궁금해하실 부분인 오딘 글로벌 정식 런칭일을 말씀드리겠습니다. 저희 오딘 글로벌 정식 출시일은 4월 29일이며 출시 당일 조금 더 빠르게 오딘을 즐기실 수 있도록 4월 28일 사전 다운로드 기능을 제공해 드릴 예정입니다. วันที่ 29 เมษายนนี้ใช่ไหมคะ ดิฉันเองก็ตั้งตารอเหมือนกันค่ะ 네, 또한 글로벌 정식 출시일까지 공식 홈페이지를 비롯해서 공식 페이스북과 디스코드를 통해 여러 가지 이벤트 등의 풍성한 소식이 준비될 예정이니 꼭 확인을 부탁드리겠습니다. 그럼 다시 한번 감사의 말씀을 드립니다. โอดินวันฮาร่าไลซิ่งค่ะ มหากาพย์การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ในตำนานน็อตกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยนะคะ Mercilessly banished by Odin, Loki sought revenge by awakening the monsters of the world. And thus, the tragic fate of the gods even passes onto humans. Upon the prospect of defying fate with the power of mortals, it became well apparent that there is no escaping this tragic fate.
that remains is to unite all races of this land and fight as one. A battle with an unforeseeable end to even the gods. There lies only one final hope. Let Odin's venison be upon us. MMORPG, Reaching the Realm of the Gods.